ไอทีบรรจบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาปรับปลั๊กพ่วงห้องครัวกันครับตัวนี้เป็นปลั๊กพ่วง 4,000 วัตต์นะครับผมเคยซื้อรุ่นนี้มาใช้แล้วก็ติดใจตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับแต่ก็สินค้าเขาค่อนข้างวางจำหน่ายน้อยนะดูเหมือนว่า 4,000 จะหมดไปแล้วแต่ว่าจะเหลือแค่ 2,300 วัตต์นะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ได้มาออกก่อนแล้วมาในนามยี่ห้อกงนิวนะครับเป็นยี่ห้อจีนแต่ว่าตอนนี้เขาได้มาออกก่อนแล้วเท่าที่เห็นในหน้าร้านของเขานะจำหน่ายโดยบริษัทคนไทยนะครับกำลังไฟสูง 4,000 วัตต์250 โวลต์กำลังสูงสุดนะครับเขาจ่ายกระแสได้ 16 แอมป์นะตัวนี้มาพร้อม 5 ช่องสวิตช์ทุกช่องนะครับราคาไม่แพงด้วยป้องกันได้ 6 อย่างตามนี้ขอไปเร็วนิดนึงนะครับก็สามารถใช้ได้นานมีวงจรตัดไฟใช้ได้ 1,000 รอบทนไฟนะครับทำจากทองเหลืองแล้วก็รับประกันอยู่ตรงนี้ครับมีรับประกัน 3 ปีจากผู้จัดจำหน่ายนะครับผลิตโดยกงนิวกรุ๊ปนะครับจากประเทศจีนนะเข้าใจว่าซินเจียงนะครับนำเข้าและจำหน่ายโดยบริษัทเกาหยางอิเล็กทริกนะครับซอยเทียนทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับตัวนี้ก็เป็นเอกสารมอกจริงๆผมซื้อมานี่ก็คือเป็นชื่อร้านไทยนะครับก็สเปคก็ตามนี้ลักษณะการออกแบบของเขาก็ล้นๆนะครับตรงนี้จะมีเขียนยี่ห้อของเขากงนิวอยู่มีสวิตช์5 สวิตช์ตัวนี้ก็เป็นขา 3 ขาตัวปลั๊กก็มาขาวล้วนแบบนี้เลยตรงนี้เป็นไฟสถานะนะครับตัวปลั๊กก็ถือว่าค่อนข้างดูหนักแน่นดีนะครับเป็นปลั๊กแป๊กๆที่ไม่ใช่แป๊กข้างนะเป็นแป๊กกดลงไปเด้งๆนะครับเขาก็บอกว่าปลั๊กแบบนี้ค่อนข้างดีเพราะว่ากดแป๊กมันแป๊กเลยมันเด้งเร็วนะครับไม่ต้องรอบางทีถ้าเป็นแป๊กด้านข้างแบบเนี้ยเผื่อบางทีเรากดไม่แรงมันก็สัมผัสสปาร์กแต่ถ้าแบบเนี้ยมันแป๊กเลยนะครับคิดว่าน่าจะใช้งานได้ดีตามปกติตามที่ออกแบบจริงๆผมใช้รุ่นนี้มาแล้วตรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าปั๊มนูนมานะครับตัวนี้ก็มีมอก.ไทยเรียบร้อยแล้วโอเคเลยสวยตรงนี้เป็นสวิตช์ตัดไฟนะครับแล้วก็สายไฟเส้นใหญ่นะเขาออกแบบมาได้เส้นใหญ่ดีมาดูสายไฟกันครับผมรู้สึกว่าชอบเลยสายไฟของเขารู้สึกว่าเส้นใหญ่มากนะครับตัวนี้ที่เขาเขียนไว้เป็นสายไฟ3เส้น3คูณ 1.5 นะครับ 1.5 สแควร์มิลลิเมตรปกติแล้วถ้าเกิดว่าปลั๊กพ่วงทั่วไปจะเป็น3คูณ 0.75 นะตัวนี้มา 2 เท่านะครับ3คูณ 1.5 ก็น่าจะรับได้ประมาณ 4,000 วัตต์ตามที่เขาเขียนไว้คิดว่าโอเคนะครับตัวเต้าเสียบก็มาแบบ3ขามอก.ไทยจะมีตรงนี้ที่เป็นฉนวนแล้วก็ขั้วจริงๆจะมีอยู่ตรงปลายอย่างเดียวมี3ขานะครับใช้งานได้โอเคดีถึงแม้ว่าตรงเนี้ยเงี้ยงมันจะเล็กไปหน่อยเวลาถอดมันก็ต้องจับแน่นๆก็โอเคครับไม่เป็นไรถือว่าซื้อมาใช้ประโยชน์ในครัวไม่ค่อยได้ถอดเสียบตรงนี้แต่ผมจะใช้สวิตช์ตรงนี้เป็นหลักนะครับผมมีใช้ปลั๊กพ่วงแบบนี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วอันหนึ่งนะครับกับในครัวนะก็สังเกตเห็นว่าใช้กับเครื่องครัวทั้งหมดเลยนะครับยืนยันได้ว่าใช้งานได้ดีผมเสียบมาแบบนี้นะแล้วก็มีตัวตัดไฟอยู่จะเป็น Sonoff S31 นะครับหรือ S40 ก็ได้นะแล้วก็แปลงมาตัวนี้16แอมป์นะครับผมก็จะมีเสียบเพิ่มตัวนี้มาใช้งานซึ่งเป็นปลั๊กตัวเดียวกันสายไฟเท่ากันเป็นกงนิวเหมือนกันนะครับซึ่งตัวใหม่จะเอากลับมาวางตรงนี้นะครับตรงนี้จะประกอบไปด้วยไมโครเวฟนี่คือการใช้งานจริงนะครับตรงนี้เป็นไมโครเวฟแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อทอดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเตาอบนะจะเป็นของที่เป็นยี่ห้อซิมพัททั้งหมดเลยนะครับส่วนตัวอยากจะบอกว่าปลั๊กตัวนี้ค่อนข้างแน่นแล้วก็แข็งแรงดีนะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นปลั๊กมาตรฐานทั่วไปการเสียบของเขาก็เนี่ยครับตัวนี้1สเต็ปนะแล้วดูผมกดนะไม่ลงนะแน่นมากนี่ครับคือยืนยันได้เลยว่าแน่นสุดๆนะครับปลั๊กไม่หลุดแน่นอนเขย่าแล้วก็ไม่หลุดนะเพราะว่ามันแข็งแรงมากจริงๆเหมาะกับกำลังสูงเหมาะกับกระแสสูงนะครับเพื่อให้การทดสอบค่อนข้างง่ายขึ้นผมก็จะวัดด้วยตัว Smart Plug Sonoff S31 ที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้กำลังวัตต์เป็น0นะครับกระแสเป็น0นะผมจะทยอยเปิดนะครับอันดับแรกเปิดหม้อทอดก่อนเลยครับมาดูว่าหม้อทอดปกติเขากินไฟเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะแนะนำว่าคุณดูกำลังวัตต์ด้วยแล้วก็วัดดูด้วยนะครับสังเกตดูการทำงานก็กินประมาณ 1,500 วัตต์ 1,412 วัตต์นะครับตัวนี้นะหลังจากนั้นผมจะเปิดไมโครเวฟนะครับทั่วๆไป800 วัตต์นะครับลองสังเกตการทำงานเนี่ยครับ
2,700 วัตต์นะครับถ้าเป็นปลั๊กพ่วงปกติคือเกินแล้วนะเราสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้2เครื่องพร้อมกันนะครับ 2,700 ถือว่าเยี่ยมเลยครับสบายๆนะครับเพราะว่าเขารองรับได้ถึง 4,000 วัตต์นะครับเพื่อเซฟก็ไม่ควรใช้งานเกิน2เครื่องพร้อมกันตอนนี้ผมใช้2เครื่องพร้อมกันนะครับผมก็จะสมมุติว่าผมปิดไมโครเวฟนะแล้วก็ผมไปเปิดเตาอบนะครับผมเพิ่มความร้อนให้เตาอบนิดนึงโอเคมาแล้วครับสังเกตดู 2,200 วัตต์เหมือนเตาอบกินไฟไม่เยอะนะเตาอบกินประมาณ800 วัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไมโครเวฟด้วยนะตอนนี้ผมทดสอบสุดๆแล้วนะครับเปิด3เครื่อง 3,388 วัตต์นะครับตอนนี้จะมีหม้อทอดไฟฟ้ามีเตาอบแล้วก็มีไมโครเวฟนะครับมีบางอย่างที่เขาลดกำลังไฟลงดูเหมือนว่าเขาจะร้อนแล้วเมื่อสักครู่ 3,300 วัตต์ถือว่ารับได้ครับตอนนี้ยังอยู่ที่ 2,100 วัตต์อยู่นะครับเช็คที่บริเวณปลั๊กพ่วงแล้วก็ไม่ร้อนหัวปลั๊กก็ไม่ร้อนถือว่าผ่านครับเอามายืนยันให้แต่ก็แนะนำให้ใช้ไม่เกิน 3,000 วัตต์ดีกว่านะประมาณใช้เครื่องไฟฟ้า2เครื่องก็ถือว่าโอเคกว่านะครับผมแค่ทดสอบให้ชมเท่านั้นเองตอนนี้ก็ปิดหมดแล้วครับเดี๋ยวเขาก็จะเหลือศูนย์นะครับท่านใดที่กำลังมองหาปลั๊กพ่วงที่สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวทำความร้อนสูง2เครื่องขึ้นไปไม่เกิน3เครื่องนะครับจริงๆก็แนะนำให้ใช้กับ2ดีกว่าเพื่อความมั่นใจปลอดภัยด้วยก็ตัวนี้ครับปลั๊กพ่วงกงนิวถือว่ายืนยันได้ใช้งานได้ดีครับผมก็จะมี1ตัวอยู่บริเวณนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานกับไมโครเวฟหม้อทอดแล้วก็เตาอบนะครับส่วนบริเวณที่เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็อื่นๆกาน้ำร้อนรวมถึงหม้อไฟฟ้าก็บริเวณนี้นะครับก็จะมีกงนิวอีก1ที่ทั้งหมดเชื่อมกับปลั๊กที่เป็นปลั๊กตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเส้นใหญ่นะครับสายไฟใหญ่มากๆตัวนี้ก็เป็นสายไฟขนาด2คูณ4สแควร์มิลลิเมตรนะครับตัวนี้เดินมาใหญ่ๆเลยนะก็ถือว่าโอเคครับเอามาให้ชมยืนยันให้ท่านใดที่กำลังมองหาปลั๊กพ่วงสามารถรองรับกำลังวัตต์ได้สูง 4,000 วัตต์แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้หนักๆเลยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆสวิตช์ก็ดูแข็งแรงดีครับเอามาฝากประมาณนี้ท่านที่มีคำถามคอมเมนต์ไม่ได้เลยเดี๋ยวจะรีบตอบมาตอบให้นะครับท่านใดที่ต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ